37เคล็ดลับนี่ครับจะทำให้ท่านรักษาโรคขี้เกียจไหนครับมีใครที่รู้สึกว่าตัวเองมีงานสำคัญที่ต้องทำแต่เอาชนะความขี้เกียจของตัวเองไม่ได้รู้ว่าสิ่งสำคัญคืออะไรแต่การจะมีวินัยทำกับมันให้สม่ำเสมอมันยากมากเลยอยากจะมีสมาธิทำงานนี้แต่ก็หลุดตลอดหนังสือเล่มนี้จะแก้ปัญหานี้ให้กับทุกท่านครับ37เคล็ดลับรักษาโรคขี้เกียจหากท่านทำตามนี้ท่านจะเป็นคนมีวินัยและมันเรียบง่ายกว่าที่ท่านคิด เรามาเรียนรู้ด้วยกันครับ เราจะมาพูดถึง37เคล็ดลับรักษาโรคขี้เกียจกันครับคุณผู้ฟังไหนมีใครในที่นี้เจอปัญหาที่ตัวเองชอบผัดวันประกันพรุ่งในงานที่สำคัญหรืออยากจะทำงานที่สำคัญมากเลยแต่การที่จะทำอะไรอย่างต่อเนื่องมันทำได้ยากเหลือเกินไปจนถึงหากคุณอยากจะทำสิ่งที่สำคัญคุณเจออะไรนิดๆหน่อยๆมาทำให้คุณหวั่นไหวคุณรู้สึกว่าคุณไม่อยากทำต่อแล้วกับ คุณรู้สึกว่าตัวเองยุ่งมาทั้งวันเลยแต่กลับรู้สึกว่าไม่รู้ว่าใช้เวลาไปกับเรื่องอะไรพอจะมาดูผลงานจริงๆก็ไม่เห็นว่ามีอะไรประสบความสำเร็จเลยหากคุณผู้ฟังท่านใดเจอปัญหาเหล่านี้อยู่เรียนเชิญทุกท่านครับมาเรียนรู้วิธีการรักษาโรคผัดวันประกันพรุ่งหนังสือเล่มนี้ก็คือ37เคล็ดลับรักษาโรคที่เกียจนั่นเองและเช่นเคยครับผมจะพาคุณผู้ฟังค่อยๆเดินทางกับหนังสือเล่มนี้กัน หนังสือเล่มนี้เขียนโดยคุณโอฮิระโนบุทากะนะครับในส่วนแรกเราจะมาเอาชนะนิสัยผัดวันประกันพรุ่งกันมันดูเหมือนเป็นนิสัยที่น่ารักที่ทำให้เรามีความขี้เกียจแต่จริงๆนะครับถ้าคุณเอาชนะการผัดวันประกันพรุ่งไม่ได้นิสัยนี้จะส่งผลกับความล้มเหลวในชีวิตโดยไม่รู้ตัวครับเรามาเริ่มกันหากต้องการเอาชนะนิสัยผัดวันประกันพรุ่ง ต้องเริ่มอย่างไร อย่างแรกเลยก็คือสมมุติในกรณีนี้นะครับคุณผู้ฟังรู้แล้วว่าจะทำอะไรสักอย่างแต่ปัญหาคือคุณคิดเยอะเกินไปถ้าทำสิ่งนี้มันจะมีปัญหานี้ตามมาหรือเปล่าจะต้องวางแผนอย่างนั้นอย่างนี้หรือเปล่าโอ้โหคิดไปคิดมากลัวไม่ทำดีกว่ายกตัวอย่างเช่นคุณอยากจะออกกำลังกายหรืออ่านหนังสือถ้าเป็นการออกกำลังกายก็คือ โอ้จะต้องไปเตรียมชุดจะต้องไปใส่รองเท้าจะต้องขับรถออกไปไม่ต้องคิดเลยครับเพราะถ้ายิ่งคุณคิดคุณจะยิ่งกลัววิธีแก้ที่ดีที่สุดก็คือตัดสินใจและลองทำเล็กๆก่อนอย่างเช่นทุกท่านอยากจะไปออกกำลังกายแล้วรู้สึกขี้เกียจลองบอกตัวเองแบบนี้ครับเดี๋ยวลองเปลี่ยนชุดแล้วขับรถไปที่สวนก็ได้หรือถ้าสวนท่านอยู่หน้าบ้านก็เดี๋ยวเปลี่ยนชุดแล้วออกไปเดินสักพักหนึ่งก็ได้เชื่อไหมครับถ้าคุณได้เปลี่ยนชุดแล้ว ถ้าคุณได้เริ่มเดินแล้วแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่คุณจะเดินกลับเป็นไปไม่ได้เลยครับเพราะคุณเริ่มไปแล้วนั่นเองดังนั้นประเด็นสำคัญที่ทำให้คิดแล้วลงมือทำได้ทันทีขึ้นอยู่กับว่าคุณสามารถทำให้ตัวเองเริ่มต้นได้ง่ายขนาดไหนหรือบางท่านอยากจะเล่นเวทหากรู้สึกว่าการวิดพื้นนะครับสมมติ50ครั้งมันยากเหลือเกินขอสัก10ครั้งก็ได้แล้วพอคุณทำไปทำมาคุณจะไม่อยากลุกขึ้นมามันคือการ จะเรียกว่าแฮ็กสมองก็ว่าได้ครับแต่วิธีนี้มันทรงพลังมากคุณอาจลังเลในระหว่างที่ยังไม่คุ้นเคยกับสิ่งที่จะทำแต่ถ้าได้ลองครั้งหนึ่งคุณจะเข้าใจว่าต่อให้คุณเริ่มต้นแล้วทำไปได้ไม่สวยความเสียหายก็ยังน้อยกว่าการไม่ลงมือทำอะไรเลยเมื่อเข้าใจต่อไปนี้แล้วคุณผู้ฟังก็จะทำได้โดยไม่ลังเลครับทีนี้เรามาที่บทเรียนที่2 นิสัยนี้จะทำให้ทุกท่านเอาชนะการผัดวันประกันพรุ่งและชีวิตจะหลุดพ้นจากความยุ่งเหยิงครับผมให้กฎนี้อะไรก็ตามที่ทำแล้วมันใช้เวลาไม่เกิน3นาทีจงทำครับและเมื่อทำอย่างไรก็ไม่สามารถเริ่มก้าวแรกได้ลองทำสัก10 วิพอวิธีนี้ผู้เขียนเขาเรียกว่าแอคชั่นครับแอคชั่น10 วินาทีการกระทำอย่างเป็นรูปธรรมที่ทำได้ในเวลา10 วินาทีหากอยากเริ่มวิ่งแต่กล่อมตัวเองให้ขยับตัวไม่ได้เลยคิดแค่ว่า10 วิแรกในการที่จะเริ่มวิ่งคุณควรทำอย่างไรคิดแค่10 วิแรกครับส่วนสิ่งที่มันเกิน10 วิไม่ต้องคิดครับเพราะถ้าคิดเดี๋ยวคุณจะมีข้ออ้างเท่านั้นเลยครับวิธีนี้เรียบง่ายและทรงพลังมากการกระทำที่มันใช้เวลาแค่10 วิผมเชื่อว่าไม่มีเรื่องไหนที่คุณผู้ฟังทำไม่ได้แน่ๆดังนั้นนอกจากนี้แล้วมันจะเป็นก้าวเล็ก
แต่มันจะเป็นก้าวที่กระตุ้นส่วน nucleus accumbens ครับคือกระตุ้นสมองของคุณนั่นเองต่อให้รอเลิกจนรู้สึกกระตือรือร้นแต่มันก็จะไม่คงอยู่ตลอดไปผิดกับการลงมือทำไปก่อนซึ่งจะทำให้เกิดการกระตือรือร้นทำมันครับต่อไปครับวิธีที่3เรื่องไหนที่มันมีความยุ่งยากนะครับมันมักจะเกี่ยวกับงานหากคุณผู้ฟังรู้แล้วว่าวันรุ่งขึ้นคุณมีงานที่มันสลับซับซ้อนมากแล้วคุณคิดโอ้โหคุณไม่ได้อยากทำเลยวิธีรับมือที่ทรงพลังที่สุดก็คือการเตรียมไว้ก่อนเล็กน้อยล่วงหน้า1วันครับสมมุติวันพรุ่งนี้ท่านมีงานที่สำคัญมากที่จะต้องนำเสนอเตรียมชุดสักหน่อยได้หรือเปล่าเตรียมอุปกรณ์ที่จะนำเสนอพรุ่งนี้ไว้ตั้งแต่คืนก่อนหน้าและคุณเอาของที่สำคัญมาวางบนโต๊ะจัดให้เป็นระเบียบเชื่อไหมครับวิธีเล็กๆน้อยๆนี้จะทำให้คุณพร้อมที่จะรับมือกับความซับซ้อนหรือถ้าวันพรุ่งนี้คุณรู้เลยว่าโอ้โหคุณมีงานประชุมคุณมีไปหาคนนู้นไปหาคนนี้แถมมีงานสำคัญรออยู่อีกเขียนลงไปใน to do list ให้ได้ครับทำยังไงก็ได้ครับเขียนลงไปให้ได้เพราะสิ่งใดที่ถูกเขียนสิ่งนั้นเท่ากับว่ามันถูกจัดระเบียบไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วและสิ่งใดที่ถูกจัดระเบียบมันย่อมถูกทำให้สำเร็จได้โดยง่ายครับหากเป็นงานควรจะเริ่มหรือเตรียมตัวล่วงหน้าไว้นิดหน่อยในช่วงเวลาเลิกงานของวันก่อนถ้าเกี่ยวกับเรื่องส่วนตัวก็ควรจัดแจงก่อนที่ท่านจะเข้านอนครับกับวิธีที่4อันนี้เป็นวิธีสุดท้ายและผมบอกเลยว่ามันจัดการปัญหาการผลัดวันประกันพรุ่งได้ทรงพลังมากๆคุณผู้ฟังลองสังเกตตัวเองนะครับเวลาที่คุณอยู่บ้านหรืออยู่สถานที่ที่คุณคุ้นเคยสมมติคุณเป็นคนออกกำลังกายคุณจะมีกิจวัตรที่คุณพัฒนาตัวเองอย่างสม่ำเสมออยู่แล้วแต่เมื่อใดก็ตามที่คุณจะต้องเปลี่ยนสภาพแวดล้อมเท่านั้นแหละคุณอาจจะไปต่างจังหวัดต่างประเทศหรือไปในสถานที่ที่คุณไม่คุ้นเคยมันจะเป็นเรื่องยากมากที่คุณจะรักษากิจวัตรเดิมไว้ลองสังเกตดูครับบริบทเปลี่ยนสภาพแวดล้อมเปลี่ยนแรงต้านมันเพิ่มขึ้นเพราะพอสภาพแวดล้อมเปลี่ยนคุณจะต้องมานั่งคิดทีละอย่างว่าคุณจะไปหยิบตรงนั้นอยู่ตรงไหนคุณจะเริ่มต้นทำกิจวัตรนี้อย่างไรในสภาพแวดล้อมที่มันเปลี่ยนมันใช้พลังงานเยอะขึ้นดังนั้นวิธีแก้เรื่องนี้ที่ดีที่สุดพยายามนะครับทำสิ่งเดียวกันในสถานที่เดียวกันครับเดี๋ยวผมจะขอยกตัวอย่างสิ่งที่ผมทำแล้วกันในการทำคลิปการอัดพอดแคสต์หรือถ่ายทอดบทเรียนสำคัญทุกท่านจะเห็นว่าผมจะไม่ได้เปลี่ยนฉากอะไรบ่อยผมจะนั่งอยู่ที่โต๊ะตัวเดิมไมโครโฟนตัวเดิมแสงไฟจุดเดิมที่มันถูกวางเอาไว้อยู่แล้วมันคือสถานที่เดิมครับซึ่งผมเริ่มต้นได้ง่ายแต่เมื่อไรก็ตามที่ผมจะต้องไปต่างจังหวัดหรือไปในนอกสถานที่มันยากมากครับที่จะมาตั้งกล้องมานั่งอัดคลิปมันยากมากจริงๆดังนั้นงานสำคัญทำที่เดิมๆไว้จะดีที่สุดครับเมื่อคุณทำงานเดิมในที่เดิมมันจะเป็นการสลักข้อความลงในสมองว่าสมมติคุณเป็นคนทำงานร้านกาแฟถ้ามาร้านกาแฟงานเขียนจะคืบหน้าถ้าจะทำงานสำคัญคุณจะนั่งที่โต๊ะของตัวเองแล้วจัดอย่างเป็นระเบียบมันคือการเข้าไปบอกสมองหรือแฮกสมองนั่นเองครับฉะนั้นครับคุณผู้ฟังหากคุณยังไม่มีสถานที่ประจำในการทำงานที่สำคัญได้เวลาหาแล้วครับถ้าท่านเป็นคนชอบเข้าสังคมหน่อยมันอาจจะเป็นร้านกาแฟที่ได้ไปเจอคนแต่ถ้าท่านเป็น introvert แน่นอนครับห้องเงียบๆอย่าได้มีใครมารบกวนหรือจะเป็นที่ทำงานสถานที่เปิดสถานที่โล่งขอผู้บริหารหรือคุณอาจจะออกเงินซื้อเขาเรียกว่าที่กั้นที่มันอยู่หน้าโต๊ะก็ได้คุณจะได้ไม่โดนดึงดูดความสนใจนั่นเองเอาละครับเรามาจบเรื่องการผลัดวันประกันพรุ่งกันถ้าคุณผู้ฟังทำตามนี้ยังไงครับคุณก็เอาชนะการผลัดวันประกันพรุ่งได้ส่วนที่2ทำอย่างไรได้บ้างหากเราต้องการทำงานสำคัญแล้วเราต้องการที่จะจดจ่อหรือมีสมาธิกับมันนี่ก็เป็นอีกปัญหาหนึ่งที่คนทำงานหรือแม้แต่นักศึกษานักเรียนก็เจอกันครับอยากจะทำงานสำคัญโทรศัพท์มีใครโทรเข้าอีกแล้วแจ้งเตือนมาอีกแล้วเพื่อนร่วมงานมาเรียกทำนู่นทำนี่อีกแล้วไม่มีสมาธิสักทีผมจะนำบทเรียนเหล่านี้มาให้นะครับและถ้าทุกท่านทำตามคุณจะเข้าถึงสภาวะ flow ครับและเมื่อมนุษย์อยู่ในสภาวะ flow เวลาทำงานสำคัญงานนั้นจะกลายเป็น masterpiece ครับเรามาเริ่มที่ข้อที่1กันจงกำหนดตำแหน่งของบนโต๊ะให้ชัดเจนครับเพราะอะไรหากคุณทำงานแล้วโต๊ะรกความคิดคุณจะรกสมาธิคุณจะตั้งได้ยากมากขึ้น
อันนี้คือการจัดสภาพแวดล้อมซึ่งมันส่งผลต่อความคิดข้อมูลแสดงให้เห็นนะครับว่านักธุรกิจใช้เวลา150ชั่วโมงต่อปีเพื่อค้นหาสิ่งของถ้าคุณทำงาน20วันต่อเดือนแปลว่าคุณจะต้องใช้เวลาหาของเฉลี่ย5นาทีต่อวันครับยิ่งกว่านั้นการหาของมันจะกวนให้อารมณ์คุณขุ่นมัวหรือหงุดหงิดเปรียบเทียบตอนจะออกจากบ้านแล้วหากุญแจบ้านไม่เจอหงุดหงิดไหมครับแบบนั้นเลยครับดังนั้นลองดูโต๊ะทำงานของคุณผู้ฟังครับไม่ว่าท่านจะทำงานที่บ้านหรือทำงานในออฟฟิศคุณได้จัดโต๊ะเป็นระเบียบหรือยังหรือทุกอย่างมันรกไปหมดเลยถ้ามันยังรกอยู่จัดครับค่อยๆจัดค่อยๆทำแล้วคุณจะรู้สึกว่าคุณทำงานได้โฟลว์มากขึ้นเคล็ดลับที่2จัดระเบียบหน้าเดสก์ท็อปในคอมพิวเตอร์หรือโทรศัพท์นะครับคืออันนี้เป็นเคล็ดลับหนึ่งที่ผมเอาไว้ดูความละเอียดในการทำงานของคนเหมือนกันนะครับเวลามีโอกาสได้ดูคอมถ้าคอมของเขาเนี่ยรกไปหมดเลยโฟลเดอร์อะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยมันจะเป็นภาพสะท้อนได้ดีมากว่าคนคนนั้นเป็นคนที่ไม่ใช่นักจัดระเบียบหรือเป็นคนที่ไม่ค่อยใส่ใจเรื่องความละเอียดเล็กๆน้อยๆสักเท่าไหร่นักคือมันสะท้อนความเป็นมนุษย์ได้ดีมากครับคุณผู้ฟังแต่ในขณะเดียวกันหากคุณอยากเป็นคนที่มีการจัดระเบียบรู้สึกว่าคุณไม่ได้พบกับความยุ่งเหยิงจัดระเบียบหน้าจอคอมพิวเตอร์หรือหน้าจอโทรศัพท์ครับเพราะต้องยอมรับว่าคนในศตวรรษนี้ต้องมีคอมต้องมีโทรศัพท์ในการทำงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วดังนั้นหากโต๊ะคุณเรียบร้อยแล้วคอมคุณก็ต้องเรียบร้อยเช่นกันและส่วนแรกที่อยากให้ใส่ใจก็คือหน้าเดสก์ท็อปหรือหน้าแรกเวลาเราเปิดคอมมาไฟล์ไหนที่คุณไม่ได้จำเป็นจะต้องใช้ตลอดขนาดนั้นเอาไปไว้ที่ไหนก็ได้ครับที่ไม่ใช่หน้าเดสก์ท็อปนั่นเองต่อไปเรามาวิธีสุดท้ายในการสร้างสมาธินะครับผมมักจะพูดถึงวิธีนี้บ่อยไม่ว่าจะเป็นส่วนไหนสำหรับหนังสือเล่มนี้จดสิ่งที่จะทำในวันพรุ่งนี้เมื่อสิ้นสุดงานในวันก่อนหน้าหรือก่อนนอนก็ได้ครับ To Do List นั่นเองทำไมผมถึงพูดถึง To Do List บ่อยคือคุณผู้ฟังครับหากพูดถึงวิธีการที่ผมใช้จัดการ productivity หรือประสิทธิภาพตัวเองในแต่ละวัน To Do List ทรงพลังที่สุดครับและจะต้องเป็น To Do List ที่เป็นสมุดกับกระดาษด้วยอันนี้ไม่ได้ขายนะครับอันนี้พูดจริงเพราะถ้าโทรศัพท์คุณจะโดนดึงดูดความสนใจแต่ถ้าเป็นกระดาษไม่มีอะไรมาดึงดูดความสนใจคุณมีแต่คุณจดจ่ออยู่กับกระดาษครับคุณผู้ฟังซึ่งจริงๆแล้วตอนนี้ทาง The Library เองก็กำลังพัฒนาเจ้า To Do List A6 นะครับมันจะพกพาง่ายและที่สำคัญคือผมรู้เลยว่าถ้าท่านสามารถเขียนมันอย่างมีวินัยจัดระเบียบรายสัปดาห์ความยุ่งเหยิงในชีวิตจะหายไปหมดเลยจะไม่มีใครมารบกวนเวลาสำคัญเวลาทำงานที่สำคัญได้ถ้าท่านมี To Do List ครับดังนั้นการจะหลีกเลี่ยงปัญหานี้อย่างมีประสิทธิผลคุณควรตัดสินใจตั้งแต่วันก่อนว่าจะทำอะไรเป็นอย่างแรกในตอนเช้าและทุกท่านเชื่อไหมครับเมื่อท่านเขียน To Do List ไปเรื่อยๆงานที่สำคัญมันจะลดน้อยลงครับสิ่งที่สำคัญที่จะทำในแต่ละวันมันจะลดน้อยลงอย่างเห็นได้ชัดเพราะท่านจะเริ่มรู้แล้วว่ามีหลายอย่างที่เขียนลงไปแล้วมันไม่สำคัญคุณจะเริ่มรู้ถ้าคุณเขียนปลอครับถ้าอยากได้ To Do List เดี๋ยวผมไม่รู้ว่าคลิปนี้ออกแล้วสมุดจะออกทันหรือเปล่าแต่ตอนนี้กำลังพัฒนาอยู่นะครับในช่วงเวลาที่ผมกำลังจัดคลิปอยู่และผลิตภัณฑ์ตัวนี้ออกมาเพื่อทุกท่านเลยเพื่อทุกคนเพราะมันมีประสิทธิผลจริงๆครับเอาละครับทุกท่านเรามาที่ส่วนที่3ทำอย่างไรเราถึงจะไม่หวั่นไหวไปตามอารมณ์ความรู้สึกเคยไหมครับอยากจะควบคุมอาหารแต่พอมีขนมหรืออาหารที่มันอร่อยแต่ทำลายสุขภาพมาวางตรงหน้าคุณกลับอดใจไม่ไหวเคยไหมครับอยากจะออกกำลังกายแต่สักพักหนึ่งเหมือนคุณจะเจอแรงต้านคุณกลับมาที่ทำงานเหนื่อยๆคุณอยากดูทีวีดูไปดูมาคุณไม่ออกและกำลังกายโดยเฉพาะอย่างยิ่งการตื่นเช้าก็รวมอยู่ในนั้นด้วยครับเคยหรือเปล่าครับจะทำงานที่สำคัญแต่สักพักหนึ่งเพื่อนมาชวนเมาส์สุดท้ายลืมเลยครับว่างานสำคัญคืออะไรคือผมว่าอันนี้มันเป็นสิ่งที่เจ็บปวดนะครับแล้วมันก็ไม่ใช่เรื่องตลกสักเท่าไหร่ถึงแม้เราจะขำอยู่บ้างก็ตามเรามาดูกันว่าเราจะรับมือกับมันอย่างไรคำแนะนำแรกนะครับที่ไม่ได้อยู่ในหนังสือเล่มนี้ก็คือเตรียม To Do List ไว้นะครับกับวิธีแรกที่หนังสือเล่มนี้แนะนำและผมอยากจะนำมาก็คือโฟกัสที่การกระทำไม่ใช่ผลลัพธ์อย่างเช่นคุณผู้ฟังอยากจะอ่านหนังสือแต่รู้สึกว่าการจะอ่านให้จบ1 เล่มเนี่ยมันยากมากเลยนั่นหมายความว่าท่านกำลังโฟกัสกับผลลัพธ์ครับ
คุณอยากออกกำลังกายคุณอยากลดน้ำหนักแล้วกันแต่คุณรู้สึกว่าโอ้โหน้ำหนักในอุดมคติมันอยู่ไกลจากปัจจุบันเหลือเกินหากคุณรู้สึกแย่กับการคิดแบบนั้นคุณกำลังโฟกัสกับผลลัพธ์ไม่ใช่การกระทำวิธีที่มีประสิทธิภาพซึ่งจะทำให้ท่านหลุดพ้นจากวงจรปัญหานี้คือการโฟกัสที่การกระทำครับ enjoy the journey embrace the journey แค่ได้ลงมือทำก็มีความสุขแล้วเพราะหากเราตั้งเป้าหมายประมาณว่าถ้าไม่ได้สิ่งนั้นมาจะไม่ยอมมีความสุขจะทำร้ายตัวเองไปทั้งชีวิตเชื่อเลยครับพอคุณได้มันมาจริงๆคุณก็จะไม่มีความสุขอยู่ดีเพราะปัจจุบันความสุขอยู่กับปัจจุบันครับไม่มีอะไรมากไปกว่านั้นครับกับเคล็ดลับที่2ตระหนักถึงข้อแก้ตัวที่เรามักจะพูดออกมาโดยไม่รู้ตัวบางทีคนที่บั่นทอนจิตใจความมุ่งมั่นของเราก็ไม่ใช่คนอื่นครับเราเองสมมุติคุณอยากจะทำงานสำคัญแต่คุณกลับบอกตัวเองว่าวันนี้ยุ่งเอาไว้พรุ่งนี้แล้วกันซึ่งคุณก็จะยุ่งจริงๆครับแต่ถ้าคุณไม่แก้ตัวแล้วบทเลิกเลยว่าคำว่าไม่มีเวลาไม่มั่นใจไม่มีเงินหรืออายุมากเอามันออกไปไกลๆเลยครับเพราะนั่นไม่ใช่สิ่งที่ตัวตนที่ท่านปรารถนาหรือตัวตนที่ดีที่สุดต้องการแน่ๆหากต้องการเปลี่ยนพฤติกรรมหรือรูปแบบความคิดของตัวเองวิธีหนึ่งที่มีประสิทธิภาพอย่างยิ่งคือการตระหนักคำพูดครับการหยุดแก้ตัวต้องเริ่มจากการรับรู้เสียก่อนว่าคนกำลังแก้ตัวเมื่อจบวันขอให้ทุกท่านหมั่นนึกย้อนให้เป็นนิสัยว่าในวันนี้เผลอใช้คำพูดที่แก้ตัวหรือเป็นข้ออ้างที่ทำให้คุณไม่ทำสิ่งที่สำคัญหรือเปล่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับไอ้คำว่าไม่มีเงินไม่มั่นใจไม่มีเวลามันคือคำแก้ตัวครับและเป็นเพราะเราพูดถึงสิ่งเหล่านี้แหละครับเราเลยเป็นแบบนั้นจริงๆแต่ถึงอย่างไรก็ตามขอให้ท่านเริ่มต้นด้วยการรู้ตัวครับแล้วลองดูว่าคุณใช้คำพูดเชิงแก้ตัวบ่อยแค่ไหนเพราะการรู้ตัวคือจุดเริ่มต้นที่ดีที่เราจะเริ่มต้นแก้ปัญหาหากเราไม่รู้ว่าเราเหยียบกับดักเราก็จะไม่รู้ว่าเราจะแก้กับดักอย่างไรนั่นเองกับเคล็ดลับที่3เคล็ดลับนี้คือเหตุผลที่ว่าทำไมมันทำให้เราโดนบั่นทอนจิตใจง่ายเหลือเกินเพราะทุกวันนี้เราเห็นวิถีชีวิตของคนอื่นมากเกินไปเราเห็นโซเชียลมีเดียเราเห็นแต่ความสำเร็จเพราะในรูปแห่งนั้นในโพสต์เหล่านั้นมันก็มีแต่เรื่องความสำเร็จเพราะไม่มีใครมาอวดความล้มเหลวมันเลยเกิดสิ่งที่เรียกว่าการเปรียบเทียบครับเคล็ดลับนี้ครับวิธีที่จะทำให้คุณเอาชนะการเปรียบเทียบกับคนอื่นคือการเปรียบเทียบตัวคุณในอดีตส่วนใหญ่เมื่อเราเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นครับยังไงคุณก็จะรู้สึกอิจฉาคุณจะรู้สึกถึงปมด้อยคุณจะเสียความมั่นใจสุดท้ายคุณจะไม่ลงมือทำอะไรเลยเพราะคุณรู้สึกว่าโอ้ไม่ทันและคนนั้นเขาสำเร็จขนาดนั้นแล้วปัญหาจริงๆไม่ได้อยู่ที่เขาครับอยู่ที่เราปัญหาไม่ได้อยู่ที่การเปรียบเทียบทว่ามันเป็นอารมณ์เชิงลบที่เกิดจากการเปรียบเทียบนำไปสู่การหยุดการกระทำวิธีการแก้ครับไม่ต้องหยุดเปรียบเทียบครับแค่เปลี่ยนมุมมองจากการเปรียบเทียบกับคนอื่นเป็นการเปรียบเทียบตัวท่านในตอนนี้กับตัวท่านในอดีตเพราะถ้ามองดีๆครับยังไงถ้าคุณหมั่นพัฒนาตัวเองหมั่นเรียนรู้หมั่นพัฒนาความสามารถในด้านของการมีปฏิสัมพันธ์การทำงานยังไงคุณก็เก่งขึ้นและถ้าคุณมองแบบนี้ครับคุณจะได้ความภาคภูมิใจมาและคุณจะรู้สึกมีความสุขนั่นคือสิ่งที่เราทุกคนต้องการไม่ใช่หรอครับหากเข้าใจว่าการเติบโตขึ้นจากการเปรียบเทียบตัวเองกับอดีตคุณจะค้นพบศักยภาพในการเติบโตในอนาคตได้ง่ายมากขึ้นครับนี่คือประเด็นที่สำคัญเรามาที่ส่วนที่4แล้วนะครับหนังสือเล่มนี้คุยไปคุยมาจบเร็วมากเลยแก้ปัญหาอย่างไรในช่วงเวลาหรือสภาวะที่ว่าคุณทำอะไรหลายอย่างมากแต่คุณรู้สึกว่ามันยุ่งเหลือเกินจะไม่มีคำว่ายุ่งจนไม่มีเวลาทำอะไรอีกแล้วครับหากท่านฟังบทเรียนต่อไปนี้เพราะวิธีใช้เวลามันก็เท่ากับคุณภาพชีวิตครับหากคุณใช้เวลาดีคุณภาพชีวิตก็ดีเราจะมาเริ่มแบบนี้กันผมอยากให้คุณผู้ฟังลองสำรวจตัวเองนะครับหรือจะเขียนลงไปเลยก็ได้ว่าทำความเข้าใจตัวเองใช้เวลาไปกับอะไรใน1วันนี่คือกฎข้อแรกผมจะแบ่งออกมาเป็น3โซนนะครับตั้งแต่6โมงถึงเที่ยงคุณผู้ฟังตั้งแต่เริ่มตื่นนอนมาเลยท่านทำอะไรเป็นสิ่งแรกและสิ่งเหล่านั้นใช่สิ่งสำคัญหรือไม่คำว่าสิ่งสำคัญในที่นี้อะไรก็ตามที่ท่านทำและท่านเก่งขึ้นคือสิ่งสำคัญทั้งหมดแต่อะไรที่ท
นอกจากจะไม่เก่งขึ้นและยังเสียเวลาโดยเปล่าประโยชน์นั่นคือสิ่งไม่สำคัญลองแบ่งออกมาเป็น3เฟสครับเริ่มตอนนี้เลยครับ6โมงถึงเที่ยงเที่ยงถึง6โมงเย็นแล้วก็6โมงเย็นจนถึงก่อนนอนลองดูว่าในแต่ละโซนทั้ง3โซนกิจวัตรไหนบ้างที่มันไม่สำคัญแล้วมันกินเวลาคุณไปเยอะเหลือเกินถ้าคุณเข้าใจคุณจะรู้เลยว่าโอ้โหวิธีการใช้เวลานี่มันคือภาพสะท้อนคุณภาพชีวิตเลยคืออันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมได้ไปเจอตอนไปหน่วยงานหนึ่งนะครับผมเห็นเจ้าหน้าที่กำลังนั่งทำงานอยู่ทำไปสักพักหนึ่งหยิบโทรศัพท์มาถ่าย TikTok แล้วพอมาเทียบสเกลเวลาจริงๆช่วงเวลาที่เขาถ่าย TikTok มันเยอะกว่าตอนที่เขานั่งทำงานนี่ครับแล้วมันทำให้ผมเห็นเลยว่าโอเคการใช้เวลาของมนุษย์ถ้าไม่สังเกตดีๆมันไหลไปได้ง่ายมากเพราะทุกวันนี้มันมีโซเชียลมีเดียคอยดึงดูดความสนใจเรานั่นเองครับขอให้ทุกท่านเริ่มทำความเข้าใจตัวเองตั้งแต่ตอนนี้ครับว่าใช้เวลาไปกับเรื่องสำคัญหรือไม่เอาเท่านี้ก่อนครับเอาวิธีแบบเรียบง่ายไปก่อนเพราะจริงๆมันมีวิธีที่ซับซ้อนกว่านี้แล้วมันจะทำให้เราเข้าใจตัวเองมากขึ้นที่ผมนึกออกก็จะมีสีเขียวสีเหลืองสีแดงจาก At Your Best รวมไปถึง Eisenhower Matrix นะครับแต่สุดท้ายแล้ววิธีที่ทรงพลังที่สุดก็คือ To Do List ครับเพราะคุณรู้ว่าคุณจะทำอะไรนั่นเองกับเคล็ดลับที่2จดจ่อให้ได้30นาทีวันละ2ครั้งหรือจะ1ชั่วโมง1ครั้งก็ได้ครับสิ่งที่จะทำให้ท่านจดจ่อกับงานได้มากที่สุดมันก็ขึ้นอยู่กับว่าท่านรู้หรือยังว่าเริ่มต้นวันนั้นงานที่สำคัญที่สุดคืออะไรแล้วเอางานที่สำคัญที่สุดเหล่านั้นแหละครับไปทำในช่วงเวลาที่สมองปลอดโปร่งหรือคิดงานได้ดีที่สุดซึ่งเราจะมีช่วงเวลาเหล่านั้นแตกต่างกันแต่ส่วนใหญ่มักจะเป็นช่วงเช้าในตอนเริ่มงานผมจะเอาเคล็ดลับของผมมาให้แล้วกันนะครับเผื่อว่าท่านจะสามารถเอาไปใช้กันได้ในช่วงแรกเริ่มช่วงเช้านะครับโทรศัพท์ผมจะปิดครับแล้วผมจะเอางานที่สำคัญที่สุดซึ่งก็คืองานที่ผมกำลังทำอยู่นี่เลยครับตอนนี้เลยครับผมอัดช่วง8:47นะครับตอนนี้นี่คืองานที่สำคัญที่สุดและผมจดจ่อกับมันมากที่สุดจะไม่มีใครติดต่อผมได้ทั้งสิ้นไม่มีครับและทุกคนเข้าใจสิ่งนี้และผมอยากให้คุณผู้ฟังใช้วิธีนี้มากครับเพราะมันไม่ได้ยากเลยเพียงแค่ว่าท่านต้องรู้ว่างานที่สำคัญที่สุดคืออะไรตรงกันข้ามครับหากท่านเริ่มวันปุ๊บเปิดคอมเข้าอีเมลก่อนเลยถ้างานของท่านไม่ได้ตอบอีเมลนะครับท่านจะโดนไหลไปกับแรงกดดันทางสังคมคุณจะสนใจเรื่องคนอื่นสมองของคุณจะไปจดจ่อเรื่องที่ไม่สำคัญแล้วการจะจดจ่อกับงานสำคัญให้ได้สัก30นาทีก็แทบเป็นเรื่องที่ไม่ต้องพูดถึงครับซึ่งหนังสือเล่มนี้ก็บอกเช่นกันลองใช้เวลา30นาทีในช่วงไหนก็ได้ที่คุณรู้สึกว่าคุณปลอดโปร่งทำเรื่องที่สำคัญที่สุดอย่างจริงจังครับคุณภาพของการกระทำขึ้นอยู่กับว่าคุณสามารถใช้เวลาเล็กน้อยเหล่านี้อย่างมีประสิทธิภาพหรือไม่เท่านั้นเลยครับเอาละครับเรามากันถึงส่วนสุดท้ายแล้วนะครับเป็นส่วนที่5ทำอย่างไรถึงจะประสบความสำเร็จครับหากมีเป้าหมายหรือมีความฝันต้องมีความฝันแบบไหนล่ะถึงจะทำให้ชีวิตประสบความสำเร็จข้อนี้ตรงตัวครับเรามาดูกันว่าเราจะเข้าใกล้เป้าหมายชีวิตได้อย่างไรอย่างแรกครับหากคุณต้องการประสบความสำเร็จสิ่งแรกที่ไม่มีไม่ได้เป้าหมายครับเป้าหมายชีวิตหนังสือตำราความสำเร็จทุกเล่มก็ให้ความสำคัญกับสิ่งนี้อาจจะแตกต่างกันเพียงแค่วิธีการหรือบริบทการตั้งเป้าหมายแต่แน่ๆก็คือท่านต้องมีเป้าหมายครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเป้าหมายที่ทะเยอทะยานมันเป็นเป้าหมายที่แท้จริงจากก้นบึ้งหัวใจที่อยากทำให้มันเป็นจริงมันปราศจากข้อจำกัดของความเป็นไปได้หรืออุปสรรคทางอารมณ์มันเลยเป็นเรื่องสำคัญมากๆครับว่าทำไมเวลาผมไปเจอใครก็ตามผมมักจะถามถึงเป้าหมายของเขาเพราะการมีเป้าหมายมันคือการให้เกียรติชีวิตตัวเองมันคือการเคารพชีวิตตัวเองและจริงๆแล้วทุกคนต่างมีเป้าหมายครับเพียงแค่ว่าเขาอาจจะยังไม่เข้าใจว่าเป้าหมายนั้นเป็นอย่างไรในขณะที่บางคนอาจจะเข้าใจอย่างลึกซึ้งเลยเป้าหมายที่ทะเยอทะยานส่งผลกระทบอย่างใหญ่หลวงต่อการกระทำการตัดสินใจและความคิดแม้ตอนนี้สถานการณ์บางครั้งอาจจะไม่เป็นไปตามที่หวังบางท่านอาจจะไม่ได้ทำงานที่ตัวเองอยากทำแต่ถ้าหากมีเป้าหมายที่ทะเยอทะยานความเหนื่อยความท้าทายมันจะกลายเป็นทรัพยากรสำหรับท่านในทันทีมันจะทำให้ท่านเก่งขึ้นครับ
ตรงกันข้ามท่านไม่มีเป้าหมายอะไรเลยความเหนื่อยความท้าทายปัญหาในแต่ละวันมันจะไม่ใช่ทรัพยากรเลยครับมันจะเป็นแรงต้าน 100% เลยนั่นเองเคล็ดลับที่2ครับเมื่อคุณมีเป้าหมายแล้วคุณก็จะต้องตอบตัวเองให้ได้ว่าแล้วคุณจะต้องมีชีวิตแบบไหนคุณถึงจะสามารถเข้าใกล้เป้าหมายนั้นได้ข้อนี้เราจะมาพูดถึงการกำหนดค่านิยมครับเมื่อเข้าใจค่านิยมของตัวเองคุณจะมองเห็นจุดมุ่งหมายที่แท้จริงหากจุดมุ่งหมายเปรียบเสมือนอนาคตที่คุณต้องการค่านิยมก็คือปัจจุบันที่คุณต้องมีครับหรือต้องใช้ให้เป็นซึ่งผู้เขียนท่านนี้ได้แบ่งค่านิยมออกมาเป็น3ตัวครับอย่างแรกคือคุณจะเชื่อมโยงกับผู้คนอย่างไรเพราะความสามารถในการปฏิสัมพันธ์กับคนเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่งครับมันคือค่านิยมที่ให้ความสำคัญกับการถูกชื่นชมการกระชับความสัมพันธ์หรือเพิ่มพูนความสำคัญค่านิยมอย่างที่2ความสำเร็จของคุณเป็นอย่างไรตรงตัวครับมันเป็นค่านิยมที่ให้ความสำคัญกับการบรรลุเป้าหมายการก้าวข้ามปัญหาที่ยากลำบากใครที่รู้สึกกระตือรือร้นเมื่อต้องทำเป้าหมายให้สำเร็จทำสถิติใหม่หรือต้องการก้าวหน้าอาจจะสามารถพูดได้ว่าคุณเป็นคนประเภทที่ให้ความสำคัญกับค่านิยมท่านให้ความสำคัญกับสิ่งใดครับระหว่างเชื่อมโยงกับผู้คนหรือความสำเร็จหรือ3การแสวงหาทักษะหรือประสบการณ์ใหม่ๆค่านิยมตัวนี้เป็นค่านิยมที่ให้ความสำคัญกับความเชี่ยวชาญที่ลึกซึ้งมันคือการเคารพในความตั้งใจและความเป็นปัจเจกของตนเองใครที่ชอบแสวงความเป็นเอกลักษณ์ความคิดสร้างสรรค์คุณคือคนประเภทที่ให้ความสำคัญกับค่านิยมสำหรับหนังสือเล่มนี้ผมอยากให้คุณผู้ฟังเลือกมาแค่ค่านิยมเดียวครับคุณให้ความสำคัญกับสิ่งใดแล้วลองเรียงออกมาสัก1 ถึง 3ค่านิยม1คือสำคัญสุด2คือรองลงมาและ3สำคัญรองจาก2นั่นเองครับแล้วลองตรวจสอบดูคุณจะรู้ว่าคุณให้ความสำคัญกับสิ่งใดเคล็ดลับสุดท้ายครับเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่มันดูใหญ่มันดูยากใช่ไหมครับวิธีที่ต้องเริ่มทำก็คือทำให้งานใหญ่เป็นงานย่อยจริงๆเราสามารถแบ่งงานใหญ่ให้เป็นงานเล็กได้ครับเพียงแค่ว่าเราแค่ต้องมาวางแผนแล้วก็จดจ่อถ้าทุกท่านลองสังเกตดีๆงานใหญ่ๆในชีวิตมันจะดูทำได้ยากมากเลยแต่เมื่อใดก็ตามที่ท่านตัดสินใจแจกแจงมาว่าอ่ะงานมันใหญ่มากเลยต้องเริ่มทำสิ่งเล็กๆทีละขั้นตอนทำอย่างไรบ้างคุณจะเห็นความเป็นไปได้มากขึ้นครับถ้ารายละเอียดการจัดการใหญ่เกินไปคุณจะรู้สึกเริ่มต้นได้ยากการแบ่งออกเป็นส่วนเล็กๆมันจะง่ายต่อการจัดการแล้วมันดีต่อสภาวะความรู้สึกด้วยยกตัวอย่างเช่นคุณอาจจะวางแผนแบบเจาะจงไปเลยว่าสัปดาห์นี้จะอ่านหนังสือที่โต๊ะ30นาทีก่อนไปทำงานในวันจันทร์พุธศุกร์นี่มีแบ่งวันด้วยนะครับการทำแบบนี้จะมีความแน่นอนในการกระทำมากกว่าการตัดสินใจแบบคลุมเครือประเภทที่ว่าอาทิตย์นี้จะอ่านหนังสือ30นาที3ครั้งคุณจะมีข้ออ้างครับเพราะคุณไม่รู้คุณจะผัดวันประกันพรุ่งนั่นเองแต่ถ้าบอกเลยว่าวันไหนบ้างที่จะทำงานนี้แล้วงานนี้สามารถแบ่งออกมาเป็นงานย่อยได้อย่างไรบ้างต้องเริ่มต้นอย่างไรจะใช้กฎ10วิที่เราพูดคุยไปตอนแรกก็ได้ครับยังไงคุณก็จะมีโอกาสได้ทำนั่นเองเอาละครับนี่ก็คือบทเรียนทั้งหมดของหนังสือ37เคล็ดลับรักษาโรคขี้เกียจที่ผมนำมาให้คุณผู้ฟังเนื้อหาทั้งหมดคือเนื้อหาสำคัญที่ผมเห็นว่ามันสามารถทำให้ทุกท่านพัฒนาชีวิตตนเองได้ผมเลยนำมาถ่ายทอดและมาเรียนรู้กับทุกท่านเช่นกันครับและเช่นเคยครับหากคุณผู้ฟังฟังมาถึงตรงนี้แล้วอยากใช้เวลาเรียนรู้กับ The Library Learn ให้ลึกซึ้งกว่านี้คุณผู้ฟังสามารถเรียนรู้ได้ผ่านพรีเมียมคอนเทนต์ของพวกเรานะครับมีทั้งตำราความสำเร็จตำราการพัฒนาตัวเองตำราจิตวิทยาที่หลายศาสตร์มันน่าสนใจมากผมเลยขออนุญาตนำไปทำไว้ในพรีเมียมคอนเทนต์นะครับสามารถรับชมได้2ช่องทางครับทั้ง www.thelibrarylearn.com หรือ YouTube Membership ครับกดปุ่มจอยแล้วสามารถเลือกพรีเมียมคอนเทนต์แล้วก็เรียนรู้กับพวกเราได้เลยในวันนี้ครับรู้สึกเป็นเกียรติและยินดีอย่างยิ่งที่เรามีโอกาสได้มาเรียนรู้ด้วยกันครับในวันนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วทีมงาน The Library Learn และตัวผมไลออนยุวศิลป์ขอกล่าวอำลาทุกท่านไปก่อนขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกท่านครับสวัสดีครับ